หน้าตาคนไม่ได้นอนทั้งคืนโหตื่นตั้งแต่ตีสามท้องเสียตั้งแต่ตีสามก็คือแบบถ่ายยัน6 โมงเช้าอ่ะถ่ายไม่รู้กี่รอบถ่ายไม่รู้เป็นเพราะอะไรหรือหนูกินอาหารเมื่อวานนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรหรืออาหารเป็นพิษหรืออะไรแน่ๆเลย หนูว่าอาหารเป็นพิษหรือไม่ก็แบบไม่รู้ว่าเป็นอาหารเพราะที่หนูกินที่ทะเลหรือเปล่าแต่ทำไมมันเพิ่งมาปวดเนาะถ้าเป็นอาหารที่กินที่ทะเลอะหรือเป็นเพราะอาหารที่กินเมื่อคืนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แบบท้องเสียแต่ตอนนี้หยุดถ่ายแล้วแต่ว่าเหนื่อยมากเลยเพราะว่าเสียน้ำก็เลยแบบกินพยายามดื่ม จิบเกลือแร่ชีวิต